ศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศรีวิไลเลขาธิการคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ในฐานะหน่วยงานกลางด้านการวิจัยของประเทศได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีเมื่อคราวประชุมเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2561 ให้เป็นหน่วยงานหลักในการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยไปสู่ชุมชนบริเวณชายฝั่งโดยจะเป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมประมงกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งธนาคารออมสินบริษัทประชารัฐสามัคคีบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดและกระทรวงพาณิชย์นำองค์ความรู้จากผลงานวิจัยและนวัตกรรมเดิมมาต่อยอดในการเพิ่มอัตราการรอดของลูกปูม้าก่อนปล่อยคืนสู่ทะเลและขยายผลความสำเร็จของธนาคารปูม้าไปสู่ชุมชนอื่นๆตลอดจนการสนับสนุนการตลาดในทุกรูปแบบเพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าอันจะนำมาซึ่งการสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชนต่อไปดังนั้นเพื่อให้เกิดความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยในระดับจังหวัดและระดับพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนล่างได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาสวช.จึงได้ร่วมกับเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่จัดการประชุมเรื่องการขยายผลธนาคารปูม้าเพื่อคืนปูม้าสู่ทะเลไทยตามมติคณะรัฐมนตรีระหว่างวันที่ 13-14 กรกฎาคม 2561 ที่ผ่านมาณโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางสาวสุกัญญาธีรกูลเลิศประธานคณะทำงานขยายผลธนาคารปูม้าเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมโดยการประชุมในครั้งนี้ทำให้ทราบถึงแนวทางการดำเนินงานขยายผลธนาคารปูม้าอย่างเป็นรูปธรรมและจะเป็นการสร้างเครือข่ายธนาคารปูม้าในระดับจังหวัดและระดับพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนล่างเช่นกรมประมงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมหาวิทยาลัยทักษิณเป็นต้นโดยมีผู้นำชุมชนชาวประมงเข้าร่วมประชุมและร่วมเป็นเครือข่ายมากกว่า 115 ชุมชนวช.โดยกลุ่มสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ยังได้จัดโครงการสื่อมวลชนสัญจรปี 2561 ครั้งที่ 6 โดยนำสื่อมวลชนจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคลงพื้นที่ดูงานธนาคารปูม้าณบ้านพุ่มเรียงอำเภอชัยยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2561 ที่ผ่านมาอีกด้วย